สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสัตพรอุดมบุญถาวรชื่อเล่นชื่อน้องแบมค่ะวันนี้หนูจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตลาดน้ำลำพญากันค่ะตลาดน้ำลำพญาตั้งอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมเป็นตลาดน้ำที่ตั้งอยู่ในแพใหญ่ในแม่น้ำท่าจีนนับเป็นตลาดน้ำที่ยังคงสภาพแบบชนบทมากชาวบ้านอำเภอบางเลนและบริเวณใกล้เคียงจะนำผักและผลไม้สดๆรวมทั้งอาหารคาวหวานต่างๆที่ปรุงเองมาวางขายราคาที่ขายก็ไม่แพงนะคะแถมอร่อยต่างหากผลไม้โดยเฉพาะผักผลไม้หลากหลายชนิดเช่นส้มโอมะม่วงแก้วมังกรซึ่งชาวบ้านได้ปลูกเองแต่คุณผู้ชมคะยังไม่หมดแค่นี้นะคะแถมยังมีเรือล่องสำหรับบริการนักท่องเที่ยวผู้รักธรรมชาติอีกด้วยค่ะใครที่ชื่นชอบชมวิถีชีวิตของคนสองฝั่งริมแม่น้ำค่ะเห็นที่จะพลาดไม่ได้แล้วล่ะค่ะอย่าลืมนะคะสุดสัปดาห์นี้ไปเที่ยวตลาดน้ำลำพญากันค่ะกินของไทยเที่ยวเมืองไทยช่วยเศรษฐกิจไทยให้รุ่งเรืองค่ะต่อไปคุณผู้ชมไปพบกับพี่หญิงศิริบูรณ์กันต่อเลยนะคะสวัสดีค่ะพูดเร็วไว้ป่ะ